ครับเหมือนไหนครับ สวีทชีสฟาร์มใช่ไหมอัลปาก้า ตอนนี้เรามาให้อาหารอัลปาก้าอยู่อัลปาก้า หมดแล้วขยะอยู่ไหน อันนี้ตัวนี้ปันเหยิน ปันเย็น แม่กินเยอะแล้ว เฮ้ยเพชรอย่าไป ตอนนี้กินเยอะแล้ว มันก็ชี้หน้ามันแล้วมันก็ตลกแม่ดูนะแม่ดูชี้หน้ามันเป็นไงมีพลังวิเศษ ตัวนี้ตัวนี้เอา ไอตัวนี้ตลกอ่ะไม่เคยจับคน อย่าไปจับก้นนะ แต่ก้นน่ะมันดีแล้วลูก ตายเลยทำไมสองตัวนั้นไม่กินน้อยสุด ตอนตัวนั้นเป็นไรไม่รู้ สองตัวนี้นั่งอยู่ข้างใน นี่เราบอกเขาว่า หมดแล้วลูกหมดแล้วเอาอย่างนี้เกสมันไปไม่ถึงมั้ง เมื่อกี้มันไปแล้วแต่มันไม่เห็นมัน ป้าเขาเปล่ามันลูกมันไม่สบายหรือเปล่ามันถึงนั่งอยู่อย่างนั้นนะฮะไปโยนให้มันเลยนี่มีนี่ด้วยนะ กระตุย มีกระต่ายด้วยอยู่กับอัลปาก้าหนึ่งตัวจ้าเอ๋กระ มั ต่าน ย ยานุ น้อย ฟิล์มกล้อง